นาโชหน้าไก่ฮาลาพิโญชีสเยิ้มสุดอร่อยเต็มไปด้วยไก่หลายชั้นครีมข้นฮาลาพิโญและแน่นอนชีสเต็มๆเมนูนี้ใครได้กินเป็นต้องติดใจสตูดิโออาหารจะสาธิตวิธีการทำนาโชหน้าไก่ฮาลาพิโญสุดเฮลตี้ทีละขั้นตอนซุปตีนไก่รสจัดจ้านอร่อยและอินเทรนด์ลองแล้วจะติดใจสิ่งที่คุณต้องเตรียมคือตีนไก่น้ำซุปไก่ซีอิ๊วขาวหรือซีอิ๊วดำหรือน้ำมันหอยรากผักชีกระเทียมพริกสดบดน้ำมะนาวน้ำปลาและผักชีสตูดิโออาหารจะช่วยสอนวิธีการทำซุปตีนไก่รสจัดจ้านทีละขั้นตอนเลย
ผัดกระเพราไก่เป็นเมนูสตรีทฟู้ดยอดนิยมในเมืองไทยและสูตรนี้ก็ทำได้ง่ายและรวดเร็วสุดๆมีทั้งรสกระเทียมรสเผ็ดรสเค็มและรสหวานมาครบเครื่องจานนี้ประกอบไปด้วยตับไก่กระเทียมสับพริกน้ำตาลน้ำปลาน้ำมันหอยซีอิ๊วและที่ขาดไม่ได้เลยก็คือใบกระเพราสตูดิโออาหารจะสาธิตวิธีการทำอาหารไทยสุดอร่อยแสนง่ายทีละขั้นตอนไปเริ่มกันเลย